สวัสดีครับ My A Channel นะครับวันนี้บรรยากาศดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพามาชมแมคโครดูสันนะครับดูซานนะครับ DX 225 LCA นะครับกำลังตักหินคุกครับขึ้นกองหินคุกครับผสมหินคุกครับจากเครื่องโม่แล้วขึ้นกองไว้นะครับเป็นแมคโครค่ายเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับรุ่นนี้ใช้ดีครับแรงครับตักไวลังผสมหินนะครับส่วนมากจะเป็นสีส้มนะครับรถค่ายนี้ใช้งานมาก็หลายปีแล้วครับเครื่องความแรงก็ยังเนียบอยู่เลยครับ225นะครับจะเป็นเครื่องโม่ของบริษัทนะครับเป็นเครื่องโม่เคลื่อนที่โม่หินคุกบีครับแล้วไปลงถนนนะครับต้องผสมกับไอฝุ่นหินฝุ่นนะครับฝุ่นกองหินฝุ่นผสมแล้วทำขึ้นเป็นกองครับฝนก็จะมาแล้วครับมืดมาแล้วครับบรรยากาศฝนจะตกใกล้จะตกอันนี้เสียงมันก็จะดังหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้แผ่นนะครับมิกยางจอดรอครับเข้ามิกยางเที่ยวที่2แล้วครับวันนี้ดูความแรงของการตักวงสวิง
เคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่อง My A Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ